เป็นผู้แพ้มาแล้วจับเจินสาวได้เอินสี่หมื่นใส่ไหลป่าคนหัวใจมันจ้าอย่าหน้าอย่ามาอยู่มุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้นนอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจหยัดยันแต่เป็นการป้องกันกลัวรักร้าวรานซ้ำรอยรักรำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำอ้อยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าให้ถอยไปคิดถึงใจเตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อเมียคนที่มีหักแค่ต่อเท่านั้นแน่นอนยามเลือดอ่อนได้นอนคนหนุนตาเอาเวลาเศร้าหักรักษาอย่ามาไกลขอพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงหรอกนะแต่เพราะกลัวมันยาจะกลับมาร้อนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคมคืนจำสิ้นพาชีวิตปิดเทอมหากพร้อมเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วทำงานยาวหาเงินตั้งต้นไม้พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวงน้ำตาล่วงย้อนเคยพวงน้ำสาวว่าทำงานให้ลืมข้าวเรื่องผู้สาวสีเศร้าไว้เป็นตะไดอยู่บ่คันเป็นตะไดสิย่างไป สิลองไปสิลองย่างไปเบิ่งเด้อ ได้บ่น้อเนาะเป็นตะไดมาอยู่บ้านดุงบ่น้อโอ้บ้านผือบ่น้อ จ้า โดดขึ้นมาโลด ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อโอ้ยเอารุ่นอ้ายผมเอาบ่ได้อันนี้โอ้ย เดี๋ยวจังบายถ้าเข้าบายหลังไม่ที่เด้อถ้าเข้าบายข้างหลังเด้อครับเด้อใช่บายอยู่บ่ให้แต่บายดอกสิเฮ็ดแนวอื่นพร้อมพุ่นล่ะ เอาเงินใส่ถุงก่อน ขอตัดตอนฮ้อนบานตอนคุมสอนลำพันกะสันโอกมาโนเปียวความรู้สึกโดดเดียวขานิ่งเจียวอยู่บ่แล้วคู่หอมซ้ำนำทวีตัวนอนเจ็บบัวปีตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแต่สงกรานต์วันเน่าเพราะว่าเขาคนนั้นแนวโตไปขวงกันเหตุการณ์พลวันซุ่มเขานั้นมาลุมก่อนดึงแขนคู่หอนขอบใจอ่อนโอกเฮาทำเพื่อผู้สาวความรู้สึกปวดเจ้าเน่าไปทั่วตัวตน บ่อาจทนความเจ็บบ่อาจเจ็บความกันย้อนเหตุการณ์วันนั้นเป็นชนวนสำคัญคู่สาวนั้นบ่ทันโพสมนำหน้าคนโง่อุทิศโตเข้ากันคนเจ็บนั้นแม่นเจ้าของเจ็บกะเจ็บเพื่อน้องเขาบ่ซองเห็นใจบ่มีไผมาถามบัดหายามเฮาฟื้น เดี๋ยวนี้ผมบ่ได้อย่าฟ้ามออกมาล่อผมเด้อผมบ่ทันอายสิจบเร็วบ่น้อคำหอมเป็นยังไงสนใจคำหอมเนี่ยเป็นหยังคำหอมอุตส่าห์มาเยี่ยม
คิดแล้วใจเลยชื่นเห็นผู้สาวมายืนถอนสะเอื่นเลยเศร้าเมื่อยน้ำตาลิ้นไหลเอื่อยเมื่อยแสนเมื่อยได้พบน้อง อยากหัวกองให้ซื่นใจน้องยิ้มใส่แน่ก็บ่ได้ให้ให้หยังอยู่นี่ หายน่ะตะเนาะ ก็หายละอายบ่สนใจสันเด้ บ่สนใจจังไหนไอ้นึกว่ามันข้าหมอมสิมาเยี่ยมไอ้จักเทื่อผมตัวฮู้บ่ว่าคนนอนอยู่โรงพยาบาลนี่คือฮอดซ้ำไหน แม่นบ่เนาะเนาะคำหอมก็คิดน้ำอายอำลำอยู่ แต่ว่าก็มาบ่ได้อายค่าสอนเด็กน้อยซะเด้มื้อนี้วันหยุดก็เลยได้มาเยี่ยมอาย อันนี้ไอ้บ่เห็นนำแม่นคำหอมเว้าอีหลีคือมาตัวไอ้มื้อนี้ไอ้ก็บ่รู้ เอาก็เว้าอีหลีตอนเนาะอายก็ฮู้ว่าคำหอมเป็นครู่ ไอ้ก็รู้อยู่ว่าเป็นครูแต่ว่าบามาเยี่ยมบ่ได้นี่มันแม่นอยู่บ่แม่นบ่อยากมาซื่อบ่น้อ โอ้ยอายทั้งบ้านคำหอมก็วุ่นวายคือหยังนี่ตอนนี้ เป็น อีแม่ หยัง แล้วถึกอีพอตีจากเสียไปใส่น้ำหาบ่ทันได้พออยู่ตัวอาย แม่คำหอมถึกพอตี จ้า ให้ไอ้หายดีก่อนเดี๋ยวไอ้สิไปนำหาซอยเด้อ เอาจังสิอายไอ้นางสะก่อนเนาะหาแผลอายบ่ทันได้หายดีได้เนาะ คำหอมรู้ว่าไอ้นอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยไอ้คิดฮอดผู้ใดแห้ง จักแล้วเนาะคันบ่บอกมันสิรู้ คิดฮอดคำหอมนี่ล่ะ เด้อาย เราคำหอมได้คิดฮอดไอ้แน่บ่ คันบ่คือสิมาหาบ่เนาะขึ้นฮอดอายแต่ว่าคำหอมก็อยากมาขอโทษอายได้มื้อนี้ คำหอมสิมาขอโทษไอ้เรื่องหยัง เอาก็อายเจ็บอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าคำหอมเป็นต้นเหตุให้ได้อายเจ็บโตเนาะ คำหอม แม้แต่ชีวิตไอ้ก็สลายได้ถ้าทำเพื่อคำหอมไอ้อยากรู้แค่ว่าคำหอมนี่คิดฮอดไอ้ซ้ำใดซ้ำไอ้คิดฮอดบ่ อายคมเอ้ยคมใช่จ่าสั่งมาอ่อน มีหลายตอนน้องฮอนหำบ่ว่าเศร้าหรือคำหอมคิดน้ำแต่เจ้าอยากมาเฝ้าเบิ่งเย็น แม่นบ่น้อ บ่แม่นน้องตั้งแกงเว้าแต่งเอาใจบ่ทันมีชายใดสิห่วงหลายกายเจ้า ตั้งแต่ย่ำกินข้าวยังลองสาวเว้าความแมนหาลังเธอน้องแขนไปกินน้ำพาตามขี้เรียนความพอหามให้ดาสารพัดที่ไหนใจฉัน บัดแห่งฝันเกินลอย เจ้าสิคือโตคอยอ้ายสิสู้หรือถอยเปอร์เซ็นต์ลอยสิมีบ่ฉันลดเอื้อมอีพอให้แท้น้อสิซอยคุมฉันยังกุมอยู่แก่ใจ ฉันก็ปากบ่ได้ทั้งพ่อใหญ่กะหนี้ตาย ส่วนมันด่ามาหายบ้านแดงหลายแนวทนไหลแนวโหมแนวคอนมันหลับนอนบ่เต็มที่ อยากปรึกษาคุณพี่ให้หรือดีให้พี่ว้าวนี่ใจเจ้าคิดจังใดเฮ้ยพี่เอ๋ย คำหอมเอ้ยคนเกิดมาต่างกะหาทางดินอ้ายเป็นศิลปินมันหลายปิ่นมันหลายไป พอบุญล้อมเว้าใส่พี่เข้าใจอยู่ดอกน้องคู่โมกพ้องซองบ่เห็น อาชีพล้ำเหลือนักเต้นผู้ดีเด่นนั้นมีหลาย พอเจ้าตำหนี้ชายพี่บ่อายเพียงน้อย เกิดเป็นแห้งพาคอยมาคอยดันนั่นกะแมนเดี๋ยวนี้แม่นกหน่อยกำลังแลนเรื่องอาจแฟนเข้าห้องกำลังของทองเพลง ดังลือดีพี่สิแก้งานหรือคิงถ้าลิงดู ขอแรงใจสาวผู้ให้ซอยสู้พี่เด้อน้อง เดี๋ยวนี้ยังขาดของไอ้พ่วมเจ็บเงินทองไปขอน้องให้คล้องก่อน หรือสิให้ไอ้พรวิวาก่อนจังพรแห่งความแจ้งให้แต่งมาคนงามเรื่องปัญหาทางบ้านหรือว่าเรื่องพอคำหอมจิเพิ่นรังเกียจอายบ่เคยเก็บมาใส่ใจ
แต่เพียงแค่ว่าไอายอยากถามคำหอมว่าคำหอมเป็นจังได เอาคำหอมก็เป็นยังไงล่ะคำหอมก็อยากถามไอ้ตัวเนาะเรื่องพอของคำหอมบ่ต้องเว้าถึงเพิ่นดอกเพิ่นรังเกียจไอ้แต่ว่าคำหอมบ่เคยรังเกียจไอ้จักเทื่อ ไอายมีความในใจอยากสิเอาสู่ฟัง เว้ามาตีละไอ้บ่ต้องอำอึงดอกเว้ามาตรงๆโลดคำหอมมักคนเปิดเผยตัว ชีวิตไอายเกิดมามีปมด้อยพอบ่มีเรียนจบแค่ป .6 ไอายมีแม่ผู้เดียว เดี๋ยวนี้มาเป็นหมอรองหมอลำกระจากสิได้ดับได้ดีซ้ำใดคันไอายสิไปคอหอมสิว่าจังได กะดีนตัวเนาะคำหอมแฮงอยากได้ยินไอ้เว้าจังซี่แต่โดนๆพุ่นน่ะ อีหลีบ่เนี่ย กะอีหลีนตัวเนาะคำหอมสิเว้าเล่นจังใด คำหอมบ่รังเกียจได้บ่ ก็ยังว่าบ่รังเกียจไอ้สิฟังหยังดูแท้ไอ้เป็นหยังกะสร้างเป็นศิลปินเป็นกรรมกรกะสร้างคำหอมกะฮักคือเก่าเพราะว่าคำหอมได้ฮักไอ้แล้วแหม คำหอมหาง่ายอีหลีบ่ กะฮักอีหลีนั่นตัวเนาะ นี่ แล้วไอ้เด้ฮักคำหอมบ่ล่ะ หักตัวเนาะคันบ่หักสิว่าไปคอเฮ็ดหยัง อีหลีบ่ไอ้ แต่ว่าเงินทองมันน่ะหายากเด้อ้ายเลยว่าอันอ้ายขอเอาหอมก่อนแล้วจังพรที่หลังได้บ่ เอาหอมก่อนจังพรที่หลังสิบ่ดูถูกคำหอมโพดบ่ อ้ายบ่รู้ล่ะแต่ว่ามันอยากได้แห้งอ่ะนะ ไอ้ ฮะ เอาจังซี่แม่นว่าไว้หรือซาน้องคิดว่าบ่เอาไผหอมเลยตกลงใจบ่ห่วงไผย่ำนี้บ่ต้องไปเป็นหนี้เอาเมียฟรีพี่ชอบบ่ มักแล้วเนาะบ่ได้สิบ่มัก ไอ้ทำพิธีผูกคอสู่ขวัญตามเหตุบานโบราณเฒ่าแต่เก่ามาบอกอีพ่ออีแม่บอกพ่อใหญ่ซ้ำนี้คำหอมกับพ่อใจเราลา คำหอมเว้าอีหลีเขาบ่เล่นเนี่ย เบาอีหลี เด้ สิเว้าเล่นกันได้ติเนอเรื่องยังสิแหม่ ถ้าซั่นอ้ายก็สิมันอยู่ดอก ที่อ้าย แต่อ้ายบ่มีของมีค่ามันเด้แหวนพวกนี้แม่เพิ่นให้ไว้แต่ว่ามันเป็นแหวนอีหยังมุกอ้ายก็บ่รู้คือกัน บ่เป็นหยังอายแหวนหยังขอแต่ว่าเป็นของอายคำหอมก็รับได้หมดนั่นล่ะ สุนารีนี่นาลอยมาเยี่ยมผู้เบาป่านนี้บ่ทันเตาโตเป็นดาวรุ่นน้องเคยหลงจองมาเขา กว่าได้เด้อ จนบ่มีบอนเบาพ่อก้าวสู่ประตูเห็นใครสิทำใจเย็นหากเป็นแนวนี้ ไอ้หำแหละไอ้หำแหละ อาย บักหำแหละบ่ได้ยินสมอคนเอิ้นนั่นน่ะ โอ้มันกำลังชุลมุนมันเลยบ่ค่อยได้ยิน ชุนละมุนอีหยัง ฮะ อยู่นี่มาโรงพยาบาลห้องพิเศษมันสิชุนละมุนอีหยังข่อยถามแน่ อันคือมาหายแท้ ให้นั่นแล้วบ่ฮู้จักเวลาขนาดนี้โรงพยาบาลเด้นี่ เพิ่นมาเยี่ยมอ้ายก็เลยว่าสิออกกำลังกายแล้วมื้อนี้กระเทียบแผลมันหายมันสิเป็นจังไหนซั่นเด้ โอ้พี่น้อง บ้านผือออกกำลังกายแบบนี้ติ มาโดนแล้วบ่ โดนบ่โดนมาสู่เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะอ้าย เฮ็ดอีหยังเนี่ย อ้ายคำสอนให้เจ้าเป็นคนสีว่าสิเอาไผดีวันนี้ต้องเลือกเบิงห้ามบอกว่ากำเกิงบ่ต้องเห็นแก่หน้าสู่นั่งทาสิลาฟังพี่เอ้ยเจ้าเฮ็ดจังสีสู่บ่พอใจได้อไอ้หำแหละ เอ้าเจ้าของสิบ่พอใจเรื่องหยัง บ่พอใจนั่นแล้วบ่สมสู่นั่นฝ้าวด้านโดนมาหาอายเพราะตั้งแต่มาแล้วมาเห็นกอดเห็นกลุ่มอยู่กับผู้สาวจังสีผู้ใดมาสิพอใจ เอาอ้ายบ่ทันได้กอดได้กลุ่มคักปานนั้น มันก็ธรรมดาล่ะคนคืดฮอดกันแฮงคือจังสิคู่มายามอ้ายซื่อๆสู้ก็เว้าไปคักหลายก็ย่านคู่เพิ่นอยากอายแหน่ คู่ละแห้งบ่อยากอายบ่ไว้เกียรติไว้ยศเจ้าของพ่อเม็ด ลาเย่ไม่เยี่ยมไม่คมมังหันใหญ่กับพระท่านในระวังตัวใจเย็นๆสักก้อนก็ได้ดอกสู โอ้ขันตั้งใจแห้งสีร้ายก็หนีบ้านเถอะ เดี๋ยวเจ้าของเว้าจังสิจะให้อ้ายเฮ็ดอีหยังแบบใดคื สู้อยากให้อายเลือกเลยอะฮัมแหล่เลือกระหว่างคู่กับสาวหางเครื่องนี่อายสิเลือกเอาไผบ่ออกมาโลด บ่สาวหางเครื่องมันหลายคนสิให้อ้ายเลือกผู้ใดสาว เลือก หาง สู้นี่ล่ะ ให้อ้ายเลือกสัว อายสุนารีกับเบาถือคือการอายลองตัดสินใจเบิ่งกันนะคำหอมให้โอกาสถ้าอายพลาดแล้วสิเสียใจไปตลอดชีวิตอายเฮ็ดจังสิมันก็บ่ยุติธรรมอายตัดสินใจออกมาเลย เด็ดขาดไปเลยอายคำหอมก็อยากได้ยินคือการให้โอกาสอายอีกเทื่อนึง ได้ถ้าสู้อยากให้อ้ายเลือกอ้ายก็สิเลือกซะนะอ้ายเลือกเอาคู่หอมเพราะอ้ายฮักคู่หอมอ้ายสิแต่งงานกับคู่หอมอ้ายมันกับคู่หอมแล้วพร้อม
สำหรับสุไอ้ายเคยบอกจักเทื่อแล้วว่าไอ้ายฮักคือน้องสาว ข้ามกับน้องสาวสองข้ามกับน้องสาวซ้อมกันละตีไอ้หำแหละได้โอกาสเนาะได้โอกาสเล่นหนาไปที่นั่นน่ะไอ้บอกออกมาได้จังใดไอ้บอกมาได้จังใดว่าหักสูงขึ้นน้องสาวไอ้เป็นยังขึ้นผู้ชายใจโลเล่นจังสิสุโม่เม่เข้าข้างเจ้าของตลอดไอ้ายบอกสุจักเทื่อว่าไอ้ายฮักสุคือน้องสาว สูบ่ได้โม่แม่ดอกไอ้หำแหละ สุบ่เคยเข้าใจเด้ เป็นยังที่บ่เข้าใจเป็นยังสูที่บ่เข้าใจไอ้ลืมหมดแล้วติไอ้เขามาอยู่ในวงนี่ไอ้มาอยู่จุดนี่ได้ย้อนไผถ้าบ่มีสูไอ้สิได้เป็นพระเอกหมอลำบ่ แอนไอ้าย คิ บ่ ด เค บ่ ย ได้แม่ ไอ้ายบ่เคยลืมสุดี แล้วไอ้เจ็บนี่ย้อนไผย้อนมันบ่เคยมาดูดำดูดีไอ้เลยมาสูนี่น่ะมาเฝ้าไอ้สูมือไอ้ก็ไม่เห็นใจสูเนี่ยเป็นยังไอ้จะต่อแทนสูแบบนี้ให้แต่ความเจ็บปวดกับสูแท้ โอ้ไอ้ายฮักสุบ่ได้ ไอ้มีหัวใจอยู่บ่ไอ้หำแหละ นอกจากเข้ามาน้องสาวเท่านั้นเข้าใจบ่สุใส่ธรรมะใส่สติแน่อย่าใส่อารมณ์เข้าใจเนี่ย ไอ้ ผู้ชายในโลกนี้บ่อื่นดอกทุนเลือกเอาไผก็ได้นั่งอยู่หน้าเวทีเนี่ย แมนอีลีและสุนารีโตคือสิได้ยินเต็มสองหูตัวแล้ว ว่าไอ้คมแล้วเลือกเอาเลยไม่ได้เลือกเอาโต ตัดใจจากไอ้คมซะคันโตว่าอยากเสียใจ ให้เลือกหักคนที่หักโตดีกว่า เจ้าที่ล่ะคู่หอม คือเบาเอาดีแต่จะของแค่เจ้าคือบ่ไปเลือกล่ะ เจ้ามาญาติผู้บ่าวข่อยเห็นหยัง เอาแล้วเลือกเอาเอื่อยก็ต้องเลือกเอาเล่าแม่นบ่คะ คนนี้หยังจังหน้าสวยแต่ว่าใจดำกระดอกกระเดียแท้ไอ้หำแหละ ไอ้ขอโทษ ไอ้หำแหละไอ้ไปอีหลีติไอ้หำแหละ โอ้ทำอ้ายมันแหล่แต่มันทำบริสุทธิ์เด้อ ใส่ล่ะใส่ล่ะ เพื่อนนี่ยุติ ใส่ล่ะทำบริสุทธิ์กูจะซื้อตัวเบิ้ง ก็บอกเป็นสันละพ่อลุงมันบ่มีดอก แล้วเบิ่งแน่ย่ามว่างฉากก็สั่นไปหาล้อขางผาขางแพ้ไอ้หำแหละนี่ เอ้ามึงจะไปขัดขวางความหักเขาเห็นหยังอันนั้นเขาหักเขามักแนวนั้นกับปล่อยเขาไปตัวกันจะว่าเขาว่ามักมึง ไก่มากเล่าเนี่ยพ่อลุง เขาว่ามักมึง ไก่มากกันเด็ เฮ้ยก็บังเจ้าของได้แหมขึ้นบังได้แหม คือบางอย่าง คนเฮาบ่เฮาต้องไปหักผู้ที่เขาหักเขาผู้ใดเขาบ่หักเขาเฮาจะไปหักเขา เข้าใจบ่ เอาพ่อลุงสูเห็ดน้ำเล่าดีปะนี่แล้วก็สิว่าหักสูในบ่อจักหน่อย อันความดีเนี่ยมันบ่สำคัญดอกอีหล่าเอ้ยทำดีปะเนี่ยเขาก็บ่ฮักดอกคันผู้เขาสิบ่ฮักกัน สี่ละผู้ชายมันใจโลเล่ มันเป็นหมาหรอผู้ชายเนี่ย ให้เขาซะละเอ้ยให้เขาซะ อืม ให้เขาซะเขามันสวมน้ำสวมเนื้อกัน อันข้ามหอมน่ะเขาเป็นครู่เป็นอาจารย์ เขามีอนาคตอนาง้อไกล ไม่ยังบาด ฮะ ไม่ยังอันนั้นง้อ อนาคตอนาง้อเนี่ยละสมมติ อืม แม่นเขาสิ้นเกษียณไปเขาก็มีเงินบำเหน็จบำนาญเจียนแล้วเขาเป็นแค่หางเครื่องล่ะเอ้ยอยุซ้ำเจ้าของนี่ล่ะอีลา ที่เพิ่นบ่เลือกสูย้อนสูเป็นสาวของเครื่องติป้า แม่นแล้ว มันบ่มีอีหยังหมอลำห้างเลยไปสแตกหยังบาน อืม แม่นี่ ไม่ นี่ จะมาซ้ำเติมกันแน่ บ่ได้เสริมได้ต โอ้ยซ้ำเติม ำซ้ำเติมแม่นี่นี่เข้าใจซะ อืม ตัวเพียงบ่เรียนให้มันจบ ไผสิมาส่งข่อยเรียนแต่แม่ข่อยยังไม่เห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อ เอาแม่นั่นแหละขัดไปโรงเรียนไปแม่เขาแต่ตู้โทรศัพท์ให้หนู อืม เจอกันที่บิ๊กซี เดี๋ยวเว้าป้าแหลมนั่นไหนก็สร้างสูสิน้ำจองล่างจองฐานมัน เอา ละ ถูกบ่ได้ผู้อื่นก็บ่ได้คือกันเถอะเบิ่งร ไป ถ อย่าปานนั่นทอ ไปไปน้ำเบิ่ง มัน ไป นั่นน่ะ